วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคยก่อนรับชมรับฟังฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะเอาล่ะเมื่อพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะปลาตกลงมาจากรอยแยกถ้ำร่างกระแทกพื้นเหมืองโบราณอย่างแรงแอกฝุ่นคลุ้งกระจายแสงไฟจากไฟฉายใส่ไปมาอย่างไร้ทิศทางควันสีเหลืองมนของก๊าซพิษเริ่มลอยมาจากซอกหินกล้าไออย่างรุนแรงพยายามจะลุกแต่ขาขยับไม่ได้มุมมองจากด้านบนรอยแยกสูง15 เมตรสิงสุนัขไทยหลังอานโผล่หน้าออกมามันชะโงกคอมองลงมาด้วยความกระวนกระวายกล้าพยายามเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าเป้ที่มีหน้ากากออกซิเจนแต่พื้นดินใต้เป้เกิดซุดตัวร่วงลงสู่เหวลึกด้านข้างกล้าเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบนส่งเสียงสั่นเครือกระซิบสิงช่วยฉันด้วยก๊าซพิษเริ่มหนาตาขึ้นสิงเห่าตอบรับเสียงดังก้องถ้ำมันไม่ลังเลตัดสินใจกระโดดลงมาบนแง่หินทีละชั้นอย่างคล่องตัวเพื่อลงมาหาเจ้าของขานไม้เก่าของเหมืองโบราณทนแรงสั่นสะเทือนไม่ไหวเริ่มหักและร่วงลงมาขวางทางสิงใช้ความปราดเปรียวสไลด์ตัวมุดผ่านช่องว่างของไม้ที่กำลังถล่มได้อย่างวุดวิดขนสีแดงอิ่มเปื้อนฝุ่นหนักกล้าเริ่มเกิดอาการประสาทหลอนจากก๊าซพิษสายตามองเห็นภาพเงาดำคลืบคลานเข้ามาในความมืดรูม่านตาขยายกว้างสิงวิ่งมาถึงร่างของกล้ามันใช้จมูกดันแก้มของกล้าเพื่อปลุกสติสายตาของมันเต็มไปด้วยความผูกพันและไม่ยอมแพ้กล้าลืมตาขึ้นมาเห็นสิงยิ้มบางๆทั้งน้ำตาขยับปากไร้เสียงแกไม่ควรลงมาเลยสิงหันไปเห็นหน้ากากออกซิเจนอีกอันที่หลุดออกจากกระเป๋าก่อนหน้านี้ค้างอยู่บนรากไม้เหนือพื้นดินที่กำลังจะถล่มพื้นดินบริเวณรากไม้เริ่มแยกออกสิงกระโจนเข้าใส่รากไม้นั้นทันทีโดยไม่กลัวตกลงไปสิงคาบสายรัดหน้ากากออกซิเจนไว้ได้แน่นขาหลังของมันเลื่อนถลายไปกับขอบเหวมันพยายามตะเกียบตะกายขึ้นมาสิงดึงตัวขึ้นมาได้สำเร็จมันวิ่งกลับมาหากล้าแต่คานไม้ด้านบนหักลงมาทับขาหลังของสิงร้องเอ๋งด้วยความเจ็บปวดแม้จะเจ็บปวดและขยับขาขวาไม่ได้สิงใช้ขาหน้าสองข้างลากร่างตัวเองเอาหน้ากากออกซิเจนมาวางบนหน้าอกของกล้าใช้แรงเฮือกสุดท้ายหยิบหน้ากากมาครอบหน้าเสียงก๊าซออกซิเจนพ่นทำงานฟู่สติของเขาเริ่มกลับมากล้าเห็นสิงถูกไม้ทับความโกรธและพลังแฝงทำให้เขาฮึดสู้ลากสังขารตัวเองเข้าไปหาเจ้าสี่ขาเสียงคลื่นดังสนั่นจากส่วนลึกของเหมืองเพดานถ้ำเริ่มร้าวเป็นทางยาวส่องแสงสะท้อนความตายสิงเห่าเตือนภัยคาบแขนเสื้อของกล้าดึงให้ลุกขึ้นวิ่งตามทางเดินแคบๆที่สิงเพิ่งวิ่งเข้ามาแสงไฟหน้าหมวกของกล้าดับลงกระทันหันความมืดมิดเข้าปกคลุม 100% มีเพียงดวงตาสะท้อนแสงของสิงในความมืดสิงส่งเสียงขู่ในคอต่ำๆมันสัมผัสได้ว่ามีอันตรายบางอย่างอยู่ตรงหน้าในความมืดกล้าเกาะหลังสิงไว้แน่นยอมเดินตามสัญชาตญาณของสุนัขคู่ใจไปในความมืดมิดมีเสียงน้ำป่าไหลบ่าทะลักเข้ามาจากอีกฝั่งของทางเดินน้ำเริ่มนองถึงระดับข้อเท้าอย่างรวดเร็วสิงพากล้าวิ่งกระเพกฝ่าน้ำที่เชี่ยวกราดขึ้นเรื่อยๆมุ่งหน้าไปสู่ทางลาดชันที่นำไปสู่ทางออกพวกเขามาถึงจุดที่ทางเดินถูกปิดตายด้วยหินถล่มก้อนยักษ์แต่มีช่องลมเล็กๆที่แสงจันทร์ภายนอกส่องลงมากล้าใช้ไหล่และมือดันคานไม้หนักออกจากขาของสิงได้สำเร็จสิงเรียบลุกขึ้นมายืนทรงตัวแม้จะกระเพกกล้าวิ่งกระเพกมาถึงหินยักษ์ที่ถล่มปิดทางออกแสงจันทร์กระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยโคลนและเหงื่อเขาทุบหินอย่างบ้าคลั่งระดับน้ำป่าสีโคลนแดงพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วท่วมถึงเข่าของกล้ากระแสน้ำพัดพาเอาเศษไม้คมมากระแทกเขาสิงที่ขาเจ็บพยายามยืนทรงตัวเหนือน้ำที่เชี่ยวคาบกระเป๋าเป้ขยับหนีน้ำอย่างทุลักทุเลสายตาไม่ละจากกล้าหันมามองสิงแล้วทรุดเข่าลงจุ่มน้ำร้องไห้ออกมาด้วยความสิ้นหวังพูดผ่านหน้ากากสิงเราไปไม่ได้แล้วหินมันก้อนใหญ่เกินไปสิงปล่อยกระเป๋าลงน้ำมันว่ายน้ำเข้ามาหาคู่ใจใช้หัวซบไปที่หน้าอกของกล้าท่ามกลางกระแสน้ำที่พัดแรงบ่งบอกว่ามันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเกิดเสียงปะทุสะท้อนจากซอกหินยักษ์แรงดันน้ำจากภายนอกกำลังดันให้ก้อนหินขยับตัวบดขยี้กันเองเศษหินเล็กๆร่วงใส่หัวกล้าสิงสะดุ้งสุดตัวมันใช้สัมผัสวิเศษของมันหันไปมองที่ใต้ฐานหินยักษ์มีช่องแคบๆที่น้ำกำลังไหลลอดออกไปได้สิงเห่ากระโชกใส่ช่องใต้ดินนั้นแล้วมุดหัวลงไปในน้ำพยายามจะขุดเคลียร์เศษโมลออกเพื่อขยายทางกล้าเห็นดังนั้นจึงเข้าใจแผนของสิงเขามุดตัวลงไปในน้ำเช่นกันยื่นมือไปช่วยสิงงัดแงะก้อนหินเล็กๆในน้ำออกฐานไม้ด้านหลังทนแรงน้ำไม่ไหวหักสะบั้นลอยมากระแทกหลังของกล้าอย่างจังจนเขาสำลักน้ำสิงมุดลงไปใต้เบลลี่น้ำคาบสายรัดหน้ากากออกซิเจนกระชากขึ้นมาให้กล้าได้ทันเวลาก่อนที่เขาจะขาดอากาศหายใจกล้าฮึดสู้ยัดหน้ากากกลับเข้าปากลืมตาในน้ำเห็นช่องทางน้ำเปิดกว้างพอที่ตัวเขาจะมุดผ่านไปได้แล้ว
ระดับน้ำในถ้ำตอนนี้สูงจนเกือบจะมิดเพดานถ้ำเหลือช่องอากาศด้านบนเพียงหลายนิ้วกล้าและสิงห์ต้องเงยหน้าหายใจเฮือกสุดท้ายกล้าหันไปกอดสิงห์มุดตัวลงในน้ำพร้อมกันเพื่อดันตัวสุนัขไทยหลังอ่านเข้าไปในช่องแคบใต้น้ำก่อนขาหลังที่เจ็บของสิงห์ไปติดกับซอกหินในช่องแคบมันขยับต่อไม่ได้และเริ่มอากาศหมดฟองอากาศลอยออกจากปากมันกล้าไม่ยอมแพ้มุดตามเข้าไปในช่องแคบที่มืดมิดใช้มือทั้งสองข้างจับขาของสิงห์แล้วบิดหันมุมเพื่อช่วยปลดล็อกออกจากซอกหินขาของสิงห์หลุดออกสำเร็จมันรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายถีบตัวทะลุผ่านช่องแคบออกไปอีกฝั่งของหินยักษ์แต่ตัวของกล้ากลับติดเสียเองสายรัดถังออกซิเจนด้านหลังของเขาไปเกี่ยวกระแทกกับแง่หินคมในช่องแคบขยับเขยื่อนไม่ได้สิงห์โผล่พ้นน้ำภายนอกถ้ำสำเร็จมันสูดอากาศเข้าปอดแต่พอมันหันกลับมาไม่เจอเจ้าของมันดิ่งมุดลงไปในน้ำทันทีสิงห์ว่ายกลับเข้ามาในช่องแคบเห็นกล้ากำลังจะหมดสติมันใช้ฟันกัดสายรัดถังออกซิเจนของกล้าแล้วออกแรงดึงสุดแรงสายรัดขาดออกร่างของกล้าหลุดจากการติดขัดแต่หน้ากากออกซิเจนของกล้าลอยหายไปในกระแสน้ำมืดสนิทกล้าเริ่มหมดสติสิงห์ใช้ปากคาบปลกคอเสื้อของกล้าใช้พลังทั้งหมดที่มีลากร่างที่ไร้สติของเจ้าของว่ายน้ำย้อนสู่ผิวหน้าภายนอกถ้ำร่างของทั้งสองพุ่งพ้นผิวน้ำภายนอกถ้ำลอยขึ้นมาท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักหน่วงในป่าลึกกระแสน้ำภายนอกเชี่ยวกรากมากพัดเอาร่างของกล้าที่ไร้สติลอยแยกห่างจากสิงห์มุ่งหน้าไปสู่หน้าผาน้ำตกสูงด้านหน้าสิงห์ที่เหนื่อยล้าและบาดเจ็บสะบัดหน้าสู้ฝนมันส่งเสียงเห่าลั่นลืมความเจ็บที่ขาแล้วว่ายน้ำตะเกียบตะกายไล่ตามร่างของกล้าร่างของกล้ามาถึงโขดหินสุดท้ายก่อนหน้าผาน้ำตกขาของเขาไปขัดกับรากไม้ใหญ่ทำให้รั้งร่างเอาไว้ชั่วคราวสิงห์ว่ายมาถึงโขดหินนั้นมันใช้ขาหน้าเกาะรากไม้ไว้แน่นคาบมือของกล้าไว้แน่นขณะที่ดินรอบๆรากไม้เริ่มสไลด์หล่นลงน้ำตกรากไม้ที่สิงห์เกาะอยู่เริ่มฉีกขาดจากแรงดึงสิงห์พยายามฝังเล็บลงในดินโคลนจนเลือดซึมออกมาจากซอกเล็บสิงห์ออกแรงกระชากครั้งสุดท้ายคาบแขนเสื้อของกล้าแล้วเหวี่ยงร่างของเขาให้พ้นจากขอบหน้าผาน้ำตกได้สำเร็จสิงห์ที่หมดแรงซุดตัวลงข้างๆร่างของกล้ามันหอบหายใจอย่างหนักลิ้นห้อยและตัวสั่นเทาจากความหนาวเหน็บกล้านอนนิ่งไม่ไหวติงน้ำฝนชะล้างโคลนออกจากใบหน้าที่ซีดเพลียสิงห์มองเจ้าของด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความกลัวว่าจะเสียเข้าไปสิงห์เริ่มเห่าเสียงแหลมสั้นๆเสียงร้องเคลียร์มันใช้เท้าหน้าสะกิดไหล่ของกล้าอย่างแรงเพื่อกระตุ้นให้เขารู้สึกตัวกล้าไอออกมาเป็นน้ำปนเลือดสัญญาณชีวิตกลับมาเพียงเล็กน้อยแต่เขายังไม่ลืมตาสิงห์เห็นว่าตรงหน้าผาอันตรายเกินไปมันคาบปลกเสื้อของกล้าอีกครั้งพยายามลากร่างเขาเข้าไปในรอยแตกของหินพลาเพื่อหลบฝนภายในรอยแยกหินที่มืดมิดสิงห์ลากกล้าเข้ามาสำเร็จมันหมอบลงข้างๆใช้ความร้อนจากร่างกายซุกเข้าหาตัวกล้าเพื่อกันภาวะตัวเย็นไฮโปเทอร์เมียมีแสงไฟสีแดงดวงเล็กปรากฏในพุ่มไม้ห่างๆออกไปฝูงหมาป่าในป่าลึกสัมผัสได้กลิ่นคราบเลือดสิงห์ลุกขึ้นยืนช้าๆแม้จะเจ็บขามันขู่ในคอต่ำๆขนที่หลังอานตั้งชันขึ้นบ่งบอกความเป็นนักล่าที่ปกป้องอาณาเขตหมาป่าตัวหนึ่งกระโจนออกมาจากความมืดสิงห์กระโดดเข้าปะทะกลางอากาศเกิดการต่อสู้ที่รวดเร็วและรุนแรงสิงห์ถูกกัดเข้าที่คอแต่มันไม่ถอยมันใช้พละกำลังที่เหนือกว่าสะบัดสิงห์จนกระเด็นไปกระแทกต้นไม้สิงห์ยืนยันหน้ากับฝูงหมาป่าที่เหลือด้วยท่าทางที่พร้อมตายแต่ไม่ยอมให้ใครผ่านเข้าไปหานายของเขากล้าเริ่มรู้สึกตัวจากเสียงเห่าเขาค่อยๆลืมตาขึ้นมาเห็นแผ่นหลังของสิงห์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลและการเสียสละกล้าเห็นปืนยิงพลุสัญญาณที่ติดอยู่ในซองข้างเอวเขาพยายามเอื้อมมือที่สั่นเทาไปหยิบมันสิงห์ถูกหมาป่าอีกตัวกัดที่ขาหลังที่เจ็บอยู่แล้วมันล้มลงแต่ยังคงขู่ไม่หยุดกล้าเห็นภาพนั้นแล้วตะโกนว่าออกไปจากสุนัขของฉันกล้าเหนี่ยวไกปืนพลุแสงสีแดงเจิดจ้าพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าป่าดงดิบเสียงปังสะท้อนกล้องไปทั่วหุบเขาฝูงหมาป่าตกใจแสงสีแดงและเสียงดังพวกมันรีบวิ่งหนีหายไปในความมืดกล้าล้มตัวลงนอนอีกครั้งสิงห์ค่อยๆคลานกลับมาหาเจ้าของเอาหัววางลงบนตักของกล้าทั้งสองบาดเจ็บสาหัสแต่รอดชีวิตกล้าใช้มือที่เปื้อนโคลนลูบหัวสิงห์เบาๆแล้วกระซิบว่าเราทำได้แล้วสิงห์เราทำได้แล้วแสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยสแกนมาที่ยอดไม้เสียงใบพัดดังใกล้เข้ามาทุกทีสิงห์พยายามฝืนความเจ็บปวดลุกขึ้นยืนอีกครั้งแล้วเห่าส่งสัญญาณสุดท้ายให้กู้ภัยเห็นตำแหน่งหน่วยกู้ภัยโรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ผ่านสายฝนกล้ายิ้มออกมาทั้งน้ำตาก่อนจะหมดสติไปอีกครั้งด้วยความเบาใจ
สิงห์ไม่ยอมให้หน่วยกู้ภัยเข้าใกล้กล้าในตอนแรกมันยังคงปกป้องจนกว่าจะแน่ใจว่าคนเหล่านี้มาดีกู้ภัยคนหนึ่งยื่นมือมาหาและเรียกชื่อสิงห์เบาๆสิงห์จำกลิ่นของเพื่อนกล้าได้จึงค่อยๆซุดตัวลงข้างเจ้าของยอมให้คนเข้ามาช่วยร่างของกล้าถูกยกขึ้นเปลสนามขณะที่สิงห์ถูกอุ้มตามขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ภาพมุมสูงเห็นป่าที่กว้างใหญ่และอันตราย6 เดือนต่อมาภาพตัดมาที่แสงแดดอบอุ่นที่หน้าแบ้นไม้ริมน้ำกล้าที่เดินกระเพกเล็กน้อยเดินออกมาพร้อมคามอาหารสิงห์นอนอาบแดดอยู่บนชานบ้านขาหลังของมันได้รับการพันแผลอย่างดีมันหูตั้งและหันมามองกล้าด้วยความดีใจเรื่องราวเพื่อนแท้ต่างสายพันธุ์ก็ได้จบลงแล้วเป็นไงกันบ้างคะหวังว่าคงสนุกสนานกันไม่มากก็น้อยแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า hold that ขอบคุณ intensity ค่ะ camera push in tighter now and everyone else stay clear of the crane